สวัสดีค่ะพอเพิ่งดูช่องกมน.จบนะคะได้ประโยคภาษาอังกฤษเอามาฝึกพูดกันนะคะแล้วก็เพิ่มเติมด้วยคำที่มีเสียงคล้ายๆกันนะคะคำที่มีเสียงคล้ายๆกันนี้ป้าโอ๊ตเป็นคนเอามาให้เองนะคะประโยคที่ได้จากกมน.คือ climate change we must change climateใครมี L เนี่ยนะคะ climate เม็ดมี T นะคะ change เสียงหลังต้องจุจุจุด้วยนะคะ change climate change we must change we must change must เวลาเราพูดในประโยคเนี่ยจะชัดมืดซึทึอย่างเงี้ยไม่ค่อยได้เพราะว่าถ้าเราชัดแล้วเราจะชิงต่อลำบากปากเรามากเลยนะคะเสียง S ให้ดังไว้แล้วกัน climate change we must change คำที่มีเสียงคล้ายๆกันนะคะมาเริ่มกันเลย bed เตียง best ดีที่สุด bad แย่เลวไม่ดี beastตัวนี้นะคะโบ๊ทไม่รู้เหมือนกันว่าภาษาไทยจะเรียกว่าอะไรสิ่งที่โบ๊ทนึกได้คือหนังนะคะเรื่อง Beauty and the Beast หมายถึงสิ่งที่น่าเกลียดน่ากลัวเลวร้ายไม่สวยนะคะ Beast เสียง ST Bead ลูกปัด Beat ตี Boatเรือ both คำนี้เสียง th แลบลิ้นเป่าลมนะคะ both ทั้งคู่ but คำนี้เนี่ยเฉพาะตัวของคำเองปุ้นไม่รู้หรอกว่าแปลว่าอะไรปุ้นนึกถึงที่เป็นคำว่า robot หุ่นยนต์นะคะ pan กระทะpain เจ็บ paint ทาสี plan การวางแผนหรือวางแผนนะคะหรือ plan นั่นแหละ plane เครื่องบินต่างจาก plan ตรงมี e นะคะ plant ต้นไม้หรือปลูกต้นไม้ก็ได้นะคะแล้วแต่ว่าเป็น noun หรือเป็น verb fineคำนี้ต้องขึ้นจมูกนะคะ NE Find อันนี้ ND ไม่ต้องขึ้นจมูกนะคะ Fly ตัวนี้ต้องมี L ด้วยนะคะ Fine ก็คือ I'm fine ฉันสบายดีหรือ Fine ที่แปลว่าละเอียดเนี่ยน้ำตาลทราย Sugar is fine น้ำตาลทรายเป็นเม็ดละเอียดอย่างเงี้ยนะคะ Find ก็คือหาหรือพบ fly บิน my mine อันนี้ต้องขึ้นจมูกอึนนะคะลงท้ายด้วย ne ต้องขึ้นจมูก mine แสดงความเป็นเจ้าของโดยที่ไม่ต้องมีกรรม mind อันนี้ตัว d นะคะเสียง d ไม่ต้องขึ้นจมูกเท่าไหร่ไม่เหมือน mine ne ต้องขึ้นจมูก nd ไม่ต้องขึ้นจมูกนะคะND หมายถึง my ก็คือเหมือนกับใส่ใจอย่างนี้วันนี้เท่านี้ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาฟังขยันฝึกกันนะจ๊ะจะได้เก่งๆไปแล้วบ๊ายบาย